ผมมีตารางข้อมูลสีน้ำเงินอยู่ตรงนี้นะครับผมต้องการสร้าง Pivot Table ให้กลายเป็นหน้าตาแบบตารางสีเขียวตรงนี้โดยที่ Unit จะต้องตามหลัง Quantity ลักษณะนี้นะครับผมสร้าง Pivot Table รอไว้แล้วเป็นตารางสีส้มตรงนี้ผมจะลองเอา Unit ไปไว้ที่คอลัมน์มันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้แต่ถ้าเอา Unit ไปไว้ที่ Row มันก็จะเป็นแบบนี้และถ้าจะเอา Unit ไปไว้ที่ Value Unit ก็จะถูกคำนวณกลายเป็น Count ลักษณะนี้การใช้ Pivot Table ปกติมันไม่สามารถเอา Unit มาไว้ด้านหลัง Quantity ลักษณะนี้ได้นะครับดังนั้นถ้าเราอยากทำลักษณะนี้เราต้องใช้ Power Pivot และ DAX เป็นตัวช่วยทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับผมจะโหลดข้อมูลตารางนี้เข้าไปใน Power Query นะครับวิธีทำก็คือไปคลิกที่ตารางนะครับแล้วก็ไปที่ Data และไปกดที่ From Table ตรงนี้ ตอนนี้เราเข้ามาที่หน้าของ Power Query แล้วนะครับสังเกตว่า Data Type ตรงนี้ครับมันยังเป็น A B C และ1 2 3อยู่แสดงว่ามันยังไม่ได้ระบุ Data Type ของแต่ละคอลัมน์ดังนั้นเราจะกำหนด Data Type ของแต่ละคอลัมน์นะครับผมเลือกที่คอลัมน์แรกแล้วก็กด Shift ค้างไว้แล้วไปกดที่ Unit ซึ่งเป็นคอลัมน์สุดท้ายจากนั้นผมไปที่ Transform แล้วก็เลือก Detect Data Type ตรงนี้ จะเห็นว่าชื่อคอลัมน์นะครับมันเปลี่ยนเป็น A B C นะฮะตรงนี้เนื่องจากมันเป็น text และตรงนี้เป็น1 2 3เนื่องจากมันเป็นตัวเลขและตรงนี้เป็น A B C เพราะว่ามันเป็น text จากนั้นนะครับเรา close and load ตรงนี้ข้อมูลนะครับตอนนี้มันอยู่ใน Power Query แล้วนะครับสังเกตได้จาก Table 1ตรงนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้มันยังเป็น Connect Only อยู่เดี๋ยวเราจะโหลดข้อมูลจาก Power Query ตัวนี้นะครับเข้าไปที่ Power Pivot นะครับวิธีทำคลิกขวาที่ตรงนี้นะครับแล้วก็มันจะมี Load to กด Load to เข้าไปแล้วก็ติ๊กที่ตรงนี้นะครับ add this data to data model นะครับกดโอเคสเตตัสตรงนี้มันเปลี่ยนนะครับมันเปลี่ยนเป็น loaded ไปแล้วนะครับทีนี้เราจะเข้าไปที่ data model กันวิธีเข้านะครับไปที่ data แล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะมี manage data model อยู่เราคลิกเข้าไปเลย ใน Data Model นี้นะครับเดี๋ยวเราจะสร้าง Measure ขึ้นมา1ตัวคอนเซปต์เดียวกันกับการใช้ TextJoin ใน Excel นะครับก็คือเราจะใช้คอลัมน์ Unit นี้นะครับเพื่อสร้าง TextJoin จากนั้นเราจะเอา Measure ตัวเนี้ยไปสร้างเป็น Pivot Table โดยที่เราจะใช้คอลัมน์ Product ตรงนี้เพื่อแสดงผลทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ ถ้าบรรทัดไหนที่มันเป็นแอปเปิลนะครับที่อยู่ใน Pivot Table มันก็จะโชว์เฉพาะยูนิตที่เป็นแอปเปิลเท่านั้นดังนั้นแอปเปิลมันจะเห็นแต่แบ็กนะครับมันจะไม่เห็น Piece หรือว่า Box ที่เป็นของ Banana และก็ของ Carrot สองตัวนี้มันจะไม่เห็นคอนเซปต์นี้นะครับมันเป็นคอนเซปต์เรื่องของ Context Transition ซึ่งมันจะอยู่ใน Data Model ในการเขียนสูตรแตกซึ่งใน Excel ปกติมันจะไม่เกิดขึ้นเรามาลองเขียนกันนะครับผมตั้งชื่อ Measure ตัวนี้ว่า Unit DAX แล้วก็กดโคลอนเท่ากับ Measure ตัวนี้นะครับชื่อ concatenate x ผมกด concatenate x ตัวนี้นะครับเลื่อนลูกศรลงกด Tab Measure ตัวนี้ตามด้วยชื่อ Table Table นี้เราชื่อ Table 1นะครับผมพิมพ์ Table 1กด Tab เพื่อเลือก comma expression ก็คือคอลัมน์ที่เราต้องการนะครับคอลัมน์นี้เราจะต้องการคอลัมน์ชื่อ Unit ผมพิมพ์ Table นะครับแล้วก็เลือกคอลัมน์ชื่อ Unit จากนั้น delimiter นะครับผมต้องการเชื่อมด้วยเครื่องหมายคอมมาผมพิมพ์เครื่องหมายคอมมานะครับแล้วก็วงเล็บปิดกด enter เราเข้าไปดูที่
หน้า Excel นะครับผมปิดตัวนี้ที่หน้านี้นะครับผมจะสร้าง pivot table ขึ้นมาผมไปที่ insert pivot table แล้วก็คลิกที่ form data model นะครับเพราะว่าข้อมูลเมื่อสักครู่มันอยู่ใน data model แล้วก็กดโอเคผมเลือกข้อมูลจาก table ตรงนี้นะครับเราไม่เลือกจากตรงนี้นะแล้วก็เราเลือก product quantity แล้วก็ unit DAX ก็คือ measure ที่เราสร้างขึ้นเมื่อสักครู่สิ่งที่ได้ก็คือเราจะได้คอลัมน์ unit DAX ซึ่งมันจะอยู่ตามหลัง quantity อย่างที่เราต้องการและถ้าสังเกตเพิ่มเติมก็คือ unit DAX มันจะอยู่ใน value ตรงนี้นะครับมันจะไม่ได้อยู่ที่ row แต่ตอนนี้ measure ที่เราสร้างขึ้นมามันมีปัญหาก็คือมันมีค่าซ้ำอย่าง back ตัวนี้นะครับมันซ้ำกันอยู่อย่าง piece ตรงนี้มันก็ซ้ำ box ตัวนี้เราก็ซ้ำนะครับเราไม่ต้องการค่าซ้ำนะครับเราอยากได้ค่าเพียงค่าเดียวสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเดี๋ยวเราจะกลับไปแก้ไขตัว measure นะครับเราไปที่ data แล้วก็ manage data model ตรงนี้ เราต้องการค่าที่ไม่ซ้ำนะครับ การสร้าง unique list นะครับ เราจะใช้คำสั่งหรือว่า measure ที่ชื่อ distinct นะครับผมพิมพ์ distinct นะครับครอบไปที่ table นี่ครับตรงนี้ แต่ว่า distinct นะครับมันต้องตามด้วยชื่อคอลัมน์นะครับผมเปลี่ยนเป็น table 1 unit แล้วก็วงเล็บปิด ตัวนี้เป็น measure ที่เราได้นะครับเราสร้าง distinct ครอบ table unit ตรงนี้ไว้นะครับผมกด enter แล้วก็กลับไปดู result นะครับที่หน้า excel unit DAX ตรงนี้นะครับมันได้ค่าที่ไม่ซ้ำแล้วปัญหามันยังอยู่ที่ grand total ตรงนี้นะครับที่ grand total มันยังแสดงชื่อสินค้าที่มันไม่ซ้ำเลยของสินค้าทั้งหมดนะครับทีนี้เราอยากได้ตรงนี้เป็น blank นะครับคอนเซปต์ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องสร้างเงื่อนไขขึ้นมาเพื่อเช็คโดยที่เราจะเช็คว่าถ้า Product มีรายการเดียวอย่างนี้มี Apple 1รายการนะครับบรรทัดนี้ให้แสดงผลโดยใช้ DAX ที่เราสร้างเอาไว้นะครับ Banana นะครับมี1รายการให้แสดงผลจาก Measure DAX ที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่แต่ถ้ามันเป็น Grand Total ซึ่งมันมีค่าของคอลัมน์ Product มากกว่า1รายการเราจะให้มันแสดงเป็น blank นะครับดังนั้นเดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปที่ Data Model นะครับไปที่ Data ตรงนี้กด Manage Data Model เราจะสร้างเงื่อนไขขึ้นมานะครับดังนั้นเราจะครอบด้วย if แล้วก็เปิดวงเล็บ Measure ที่เราจะใช้เช็คนะครับจะชื่อ has one value นะครับตรงตัวเลย has one value ผมกดแท็บเพื่อเลือกแล้วก็มันจะตามด้วยชื่อคอลัมน์นะครับเราจะเช็คที่คอลัมน์ชื่อ product กดแท็บเพื่อเลือกแล้วก็คอมมาขอโทษนะครับต้องวงเล็บปิดตรงนี้ก่อนแล้วก็คอมมาแล้วก็เงื่อนไขที่เป็นจริงก็คือ measure เดิมส่วนเงื่อนไขที่เป็นเท็จนะครับถ้ามันไม่จริงเราจะให้โชว์เป็น blank นะครับผมเลือกเป็น blank b l a n k กดแท็บแล้วก็วงเล็บปิดกด enter แล้วก็ผมปิดตัวนี้ไป ผลที่ได้นะครับตอนนี้ค่านี้มันเป็น blank เรียบร้อยแล้วแล้วก็ในแต่ละบรรทัดนะครับมันก็จะโชว์ยูนิตตามที่เราต้องการแต่ว่า Banana มันโชว์ยูนิตอยู่2อย่างเพราะว่าที่ Banana มันมีทั้ง Back แล้วก็ Piece อยู่ด้วยนะครับ
ชอบคลิปนี้ให้กดไลค์แล้วก็ subscribe กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ